Okay, so we covered the gospel and we covered the book of Acts and the person of Paul. ก็เราเรียนพระกิตติคุณเรียนพระธรรมกิจการแล้วก็เน้นถึงชีวิตของเปาโลไปแล้วนะครับ And now we will start to go into the letters of Paul. ตอนนี้เราจะเข้ามาถึงจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลครับ And we'll start with the most famous. เราจะเริ่มจากจดหมายที่โด่งดังที่สุดของเปาโลนะครับ The letter to the church at Rome. ก็คือไปจดหมายที่มีประเด็นคริสตจักรกรุงโรมนะครับ So Romans is when they put the Bible together. ในตอนที่เขาทำพระคัมภีร์เป็นเล่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ Like they're taking, Paul wrote so many letters and they're not put in like chronological order. ก็คือเปาโลเนี่ยเขาเขียนจดหมายหลายฉบับนะครับแล้วก็ตอนเรียงเนี่ยเขาไม่ได้เรียงตามลำดับเหตุการณ์นะครับ What they did is they took Romans and put it first because of importance. แต่ที่เขาเอาพระธรรมโรมมาขึ้นก่อนเพราะว่ามีความสำคัญมากนะครับ They thought this is the most important, most significant letter that Paul had written. ก็เขามีความเห็นกันว่าโดยในบรรดาจดหมายทั้งหมดที่เปาโลได้เขียนเนี่ยพระธรรมโรมเนี่ยมีความสำคัญที่สุด And it's a letter that sadly many people are afraid of. ก็น่าเสียดายนะครับที่เป็นจดหมายที่หลายคนกลัวนะครับ Because it is probably more difficult to understand than something like Ephesians. เพราะว่ามันเป็นจดหมายที่เข้าใจยากมากกว่าเล่มฉบับอื่นๆอย่างเช่นถ้าเมื่อเทียบกับเอเฟซัสแล้วก็จะเข้าใจยากกว่า But just to give you an idea of where Paul traveled and where the churches are that he's writing to. ก็แต่เพื่อจะให้เราได้มีภาพความเข้าใจแบบคร่าวๆนะครับว่าการเดินทางของเปาโลไปยังคริสตจักรต่างๆแล้วก็การที่เขาเขียนจดหมายไปยังที่ต่างๆที่เขาได้ไปเนี่ยมันประมาณไหนนะครับก็ดูตามภาพและแผนที่นี้ได้เลยนะครับ We have a map of the Mediterranean. ก็เป็นแผนที่ในโซนมิดิเตอร์เรเนียนนะครับ So he was traveling in what is present day Turkey. ก็คือเขาเดินทางเยอะนะครับในที่ปัจจุบันนี้เราเรียกว่าประเทศตุรกีนะครับ And all over Greece. แล้วก็ที่ประเทศกรีกนะครับ And eventually he would go into Italy. แล้วก็ต่อไปก็จะไปที่อิตาลีด้วยครับ And Sicily. ที่เมืองซิซิลีนะครับ And then where there's a lot of violence right now, Syria. ก็รวมถึงที่ในปัจจุบันนี้มีการรุนแรงมากเลยก็คือที่ซีเรียนะครับ So all of the letters that he wrote are to churches in those, I guess, 4 or 5 countries. ก็ประมาณ 4-5 ประเทศนี้นะครับที่เป็นจุดที่เปาโลเขียนจดหมายไปหาเป็นพิเศษ So it's always important for each of his letters, you ask, whenever you look at a book of the Bible, ก็ทุกครั้งที่เราดูพระคำของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระคำเล่มไหนก็ตามนะ who is the author? ก็ต้องถามว่าใครเป็นคนเขียน And we answered that question last week. ก็เราก็ตอบไปแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้ว And then you ask, what is the author's purpose for writing? แล้วก็คำถามที่ 2 คือผู้เขียนมีวัตถุประสงค์อะไรในการเขียนจดหมายฉบับนี้ And so when Paul sits down and writes Romans or Ephesians or Colossians, ฉะนั้นเมื่อเวลาที่เปาโลเนี่ยเขาเขียนนั่งลงเขียนจดหมายแต่ละฉบับไม่ว่าจะเป็นโรมโคโลสีหรือเอเฟซัสเนี่ย he has a unique reason for writing to each church. เปาโลเขามีวัตถุประสงค์เฉพาะเจาะจงไปในแต่ละครั้งที่เขาเขียนนะครับ And so another question you ask is, who is the audience? แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่เราจะถามได้คือว่าใครเป็นผู้รับจดหมาย So for all of his letters, there is a primary audience. ก็ทุกๆฉบับที่เปาโลเขียนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าผู้รับหลักหนึ่งคน Those are the people alive right at the time that he's writing. นั่นก็หมายถึงคนที่มีชีวิตอยู่ในสมัยที่เปาโลเขียนจดหมายแล้วก็เขาเขียนไปถึงนั่นแหละ And we are all like a secondary audience. ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้รับลำดับรองลงมา His letters are still meaningful and valuable to คือ us, ในแง่ที่ว่าจดหมายเราเนี่ยยังมีคุณค่าและมีความหมายมากสำหรับเรานะครับ but they were not written directly to แต่ us. ไม่ได้เขียนโดยตรงถึงเราเท่านั้นเอง All right, so with all that said, let's go ahead and, let's talk about the purpose of this letter for a minute. ก็อยากจะพูดถึงวัตถุประสงค์ในการเขียนพระคำโรมสักครู่นะครับ So Paul has, many of the churches he wrote to, he knew the people there. ก็ทุกฉบับที่เปาโลเขียนเนี่ยปลายทางเนี่ยอาจารย์เปาโลรู้จักนะครับ But in this case, maybe he only knows a couple people. แต่ในกรณีของพระคำโรมเนี่ยอาจารย์เปาโลรู้จักแค่บางคนที่อยู่ที่นั่น He had not yet been to Rome when he wrote this คือ letter. ตัวท่านเองยังไม่เคยไปที่กรุงโรมเลยนะครับตอนที่ท่านเขียน And so
this seems to be a more Gentile church. คริสตจักรนี้ดูเหมือนจะเป็นคริสตจักรที่ประกอบด้วยคนต่างชาติมากกว่าคนยิวนะ So he's writing to this group of people that had come to believe because some Gentile Christian came to believe. แล้วก็คือคนกลุ่มนี้เข้ามาเชื่อเพราะมีคนได้ฟังมาจากคนต่างชาติที่มาเชื่ออีกทีหนึ่งเลย That Gentile Christian had heard Paul preach the gospel in Greece. ก็คือมีคนต่างชาติกลุ่มหนึ่งเขาได้ยินอาจารย์เปาโลประกาศเรื่องพระเยซูที่กรีกนะครับ He became a Christian. แล้วก็เป็นคริสเตียน He took the gospel back to his hometown in Rome. แล้วก็เอาพระกิตติคุณกลับไปบ้านตัวเองที่กรุงโรม So Paul did not plant this church. เปาโลไม่ได้เป็นคนตั้งคริสตจักรที่นี่นะครับ But somebody that heard the gospel from Paul did. แต่เป็นคนที่ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐจากอาจารย์เปาโลต่างหากที่จะเป็นผู้ตั้งคริสตจักร And it seems that Paul is trying to give them a very clear instruction แล้วอาจารย์เปาโลก็พยายามจะให้คำสั่งสอนที่ชัดเจนแก่พวกเขา about salvation, เกี่ยวกับความรอดครับ about the difference between the Jew and the ควา Gentile, มแตกต่างเกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างระหว่างคนยิวกับคนต่างชาติ about wrestling with sin, แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้กับความบาป and how to live the Christian life. แล้วก็เราจะมีชีวิตการเป็นคริสเตียนได้อย่างไร I preached on the book of Romans when I was a pastor in the ผม States, เคยเทศนาพระธรรมโรมเนี่ยเมื่อสมัยเป็นศิษยาภิบาลอยู่ที่อเมริกา and it took us 8 months to get through the letter. ใช้เวลาทั้งหมด 8 เดือนนะครับจนกว่าจะเทศนาจบนะครับ And it's a very deep and important letter. คือเป็นจดหมายที่ลึกซึ้งและมีความสำคัญมากเลย We'll try to get through it in the next 20 minutes. แต่เราจะพยายามทำให้จบภายใน 20 นาทีต่อจากนี้นะครับ Yes, impossible. ก็เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม Okay, so I think what we're going to do is just head to chapter 3. ก็ที่อยากจะทำคือเราอยากจะพาไปดูบทที่ 3 นะครับ So up to this point, chapter 1, he greets the church. ก็คือในบทที่1เนี่ยเปาโลเขียนมาแล้วก็ทักทายคริสตจักรของพระเจ้านะครับ He says something very important about the gospel, แล้วเปาโลก็พูดถึงสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับพระกิตติคุณนะฮะ that is the power of God for salvation. ก็คือเป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่จะนำมาซึ่งความรอดนะครับ He talks about how God's wrath is going to come upon unrighteousness. แล้วก็พูดถึงว่าพระวิโรธของพระเจ้าเนี่ยจะมาอย่างความอาธรรมนะครับ There's one, real quickly, there's one very important thing in chapter มี 1 สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในบทที่1นะครับ regarding sin. โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความบาปนะครับ It is sin that is rampant in your culture and mine. แล้วก็เป็นความบาปที่มีอย่างเยอะมากในทั้งวัฒนธรรมของเราและในวัฒนธรรมของผมด้วย At the end of chapter 1, he very clearly spells out that homosexuality is not cool. ก็ในบทที่1ตอนท้ายพูดอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าการรักเพศเดียวกันเนี่ยไม่ถูกต้อง Anybody that does that, anybody that celebrates that is actively sinning. ใครก็ตามที่ทำกิจกรรมเหล่านี้หรือสนับสนุนสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นการกระทำบาปต่อพระเจ้าอย่าง And I just point that out because it's a very relevant issue today. ที่พูดถึงเพราะว่าเป็นความบาปที่เห็นได้ชัดอย่างในปัจจุบันอย่างชัดมาก But you can't come away from reading Romans 1 and think that this is okay behavior. ฉะนั้นเราไม่สามารถอ่านโรมบทที่1ได้จบแล้วก็จะโดยที่คิดว่าพระเจ้าโอเคกับเรื่องนี้ Okay, and then chapter 2, บทที่2นะครับ he talks about the certainty of God's judgment upon sinners. เปาโลพูดอย่างชัดเจนว่าคนที่เป็นคนบาปเนี่ยจะถูกพิพากษาแน่นอน And then he kind of surveys the law of God and how the law of God works. แล้วก็ได้พูดถึงว่ากฎหมายของพระเจ้าคือธรรมบัญญัติเนี่ยเขามีกลไกยังไงแล้วมีลักษณะยังไง And then he comes into chapter 3 and begins to talk about why it's pretty cool to be Jewish. แล้วก็ในบทที่3นะครับก็ได้พูดถึงว่ามันดียังไงได้กับการที่ได้เป็นคนยิวนะครับ How there are benefits to being Jewish. ว่าในการเป็นคนยิวเนี่ยมีประโยชน์นะมีสิทธิพิเศษนะ They had the law of God, they had the presence of God, they had a place to worship God. เพราะคนเหล่านี้นะครับเขามีการทรงสถิตของพระเจ้ามีธรรมบัญญัติของพระเจ้าแล้วก็มีสถานที่ที่จะสามารถนมัสการพระเจ้าได้ด้วยนะครับ But then he comes out of that and says, but you know, whether you're Jewish or Gentile, แต่สุดท้ายนะเปาโลก็สรุปอย่างสวยงามว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนยิวหรือไม่ก็ตาม in verse 10 he says, no one is righteous, no, not one. ในข้อที่10อาจารย์เปาโลบอกว่าไม่มีผู้ใดที่เป็นคนชอบธรรมเลยสักคนเดียวไม่มีเลยนะครับ And so the question is, what does it mean to be righteous? ฉะนั้นคำถามจึงเกิดขึ้นครับว่าการเป็นคนชอบธรรมนั้นมีความหมายว่าอะไร To be righteous is to have a validating performance record. ก็คือการเป็นคนชอบธรรมหมายถึงว่ามีเขาเรียกประวัติการประพฤติที่
ไม่มีด่างพร้อยเลยกับ perfect สมบูรณ์นะ For instance, if I apply for some job, ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่าผมสมัครงาน I want to have the best resume. ผมก็อยากมีเรซูเม่ที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ I want my resume to be better than everyone ผม else's. อยากให้เรซูเม่ของผมดีกว่าทุกคนนะครับ To have a perfect score at the ก็คือ university. ได้ที่คะแนนที่มหาลัยก็เต็มเลยนะ The valedictorian back in high school. ได้รางวัลเรียนดีเด่นที่โรงเรียนมัธยมด้วยนะครับ All my previous job performances were I was the best employee. แล้วก็เป็นพนักงานที่ดีที่สุดในทุกที่ที่เคยทำมาเลยนะครับ Like one of the best jobs to get, best ways to get a new job ก็วิธีการหนึ่งที่ดีที่สุดที่จะหางานนะ is to be perfect at the old ก็ job, คือทำงานเก่าให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง right? For others, you can talk about it like maybe it makes sense to you in terms of sports. หรือบางคนอาจจะเข้าใจเรื่องกีฬามากกว่าก็ได้ Like if you're an athlete, you want to have, you know, the best times in the race. เช่นถ้าเป็นนักวิ่งใช่ไหมครับก็อยากจะมีเวลาที่ดีที่สุดเนาะ And if you are running and you beat the other ห runners, รือถ้าเราเป็นนักวิ่งแล้วเราวิ่งชนะคนอื่นเนี่ย you get the gold medal, เราก็ได้เหรียญทองใช่ไหมครับ right? It's a very simple idea, ก็เป็นไอเดียง่ายๆนะ but this is how righteousness works with regard to morality. แต่นี่ก็เป็นในแง่หนึ่งของความชอบธรรมเมื่อเราพูดถึงจริยธรรม When we're righteous, it means we have performed in such a way ก็คือพูดถึงว่าเราเนี่ยได้ดำเนินชีวิตในลักษณะที่ with regard to how we live โดยเฉพาะในเรื่องการดำเนินชีวิตของเรานะครับ that God would accept us. ในลักษณะที่พระเจ้าเนี่ยจะยอมรับเราได้ But when Paul says, well, no one is righteous, แต่เมื่อเปาโลบอกว่าไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมเลย he's saying no one has performed in such a way. เปาโลบอกไม่มีใครสามารถมีการความประพฤติที่พระเจ้ารับได้เลย No one can live up to who God is. คือไม่มีใครที่จะสามารถดำเนินชีวิตตามมาตรฐานของพระเจ้าได้เลย And whether you're trying to be perfect in your career, ไม่ว่าคุณจะพยายามที่จะเป็นแบบ perfect สมบูรณ์แบบในหน้าที่การงานของคุณ in your academics, ในการเรียนของคุณ as a father, ในการเป็นพ่อ as a mother, ในการเป็นแม่ as a husband, as a wife, ในการเป็นสามีภรรยา nobody ever is, ไม่ right? มีใครสามารถทำได้เลยใช่ไหม And so it's especially true that nobody ever is when it comes to living for what a perfect life. และยิ่งกว่านั้นจะเท่าไหร่ครับเมื่อเรามาพูดถึงว่าไม่มีใครสามารถดำเนินชีวิตที่ perfect ได้ใช่ไหม And if your salvation is based on living that kind of life, และถ้าความรอดของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการต้องมีชีวิตในมาตรฐานนั้นนะครับ you will only find yourself exhausted. คุณก็จะพบว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยมาก You will find yourself hopeless แล้วก็จะพบว่าตัวเองเนี่ยหมดหวังนะครับ because you keep failing. เพราะคุณก็จะล้มเหลวอยู่เรื่อย And it's really inherently selfish. ๆแล้วมันก็เป็นการที่เห็นแก่ตัวอยู่ในตัวของมันด้วยนะครับ The people that think that they're going to work their way into heaven, สำหรับคนที่เขาคิดว่าเขาจะพยายามทำดีเพื่อจะไปสวรรค์เนี่ย because when we try to work our way into เพ heaven, ราะเมื่อเราพยายามจะทำดีเพื่อจะไปสวรรค์เนี่ย try to live a perfect เมื่อ life, เราพยายามดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์แบบเนี่ย it's really because we're only concerned about ourselves going to heaven. ก็เพราะว่าเราอ่ะมัวแต่คิดถึงตัวเราเองใช่ไหมว่าเราจะพาตัวเองไปสวรรค์ So a lot of people that try to obey the law completely, ฉะนั้นคนที่พยายามจะเชื่อฟังธรรมบัญญัติอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ they have selfish motives to begin with. ก็ส่วนใหญ่ก็มีความเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นแรงจูงใจอยู่แล้วนะครับ And this is what Paul is getting at when he talks about in verse 19 and 20. Let's แล้ว read that. ก็นี่เป็นสิ่งที่เปาโลกำลังจะพยายามสื่อให้เราได้เข้าใจในข้อที่ 19 ข้อที่ 20 นะครับจะอ่านให้ฟังนะครับ เรารู้แล้วว่าธรรมบัญญัติทุกข้อที่ได้กล่าวนั้นก็ได้กล่าวแก่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อปิดปากทุกคน และเพื่อให้มนุษย์ทุกคนในโลกอยู่ใต้การพิพากษาของพระเจ้าก็ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นคนชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติได้เพราะธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาปได้ So this is really bad news for the whole world. ฉะนั้นนี่จึงเป็นข่าวร้ายสำหรับทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ Nobody's righteous. ถึงไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมเลย God only accepts righteous people into His และ presence. พระเจ้าเนี่ยจะยอมรับเฉพาะคนที่ชอบธรรมเฉพาะพระของพระองค์เท่านั้น All of us have to stand in judgment before Him. มนุษย์ทุกคนต้องยืนเฉพาะพระของพระเจ้าและถูกพิพากษา And it's bad news, right? และนี่เป็นข่าวร้ายใช่ไหมครับ So nobody's going to be able to nullify the fact that they haven't kept the law. คือไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เลยนะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยทำผิดธรรมบัญญัติใช่ไหม See, what the law had always done, and it says this in the book of Hebrews, ก็คือหนึ่งในหน้าที่ของธรรมบัญญัติที่ทำบัญญัติเขามีหน้าที่ทำแล้วก็พ
ระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้ด้วย The law really just shows us that we're all sinners. ก็คือธรรมบัญญัติแสดงให้เราเห็นว่าเราเป็นคนบาป And this is the greatest problem that humanity faces. และนี่เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์จะต้องเผชิญนะครับ It's not war, it's not genocide, ไม่ใช่สงครามครับไม่ใช่การล้างฆ่าเผ่าพันธุ์ครับ it's not racism, ไม่ใช่การเหยียดผิวนะครับ it's not all these things, it's sin แต่เป็นเรื่องของความบาปครับ and our standing before a holy God. แล้วก็ฐานะของเราจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ And if the letter ended here, it would be a very sad story. ถ้าจดหมายของเปาโลจบตรงนี้นะครับจะเป็นข่าวร้ายมากๆเลย But it doesn't end there. แต่ไม่จบตรงนั้นนะครับ He then gives us the good news. แล้วอาจารย์เปาโลก็ได้เล่าถึงข่าวดีครับ Verse 21 to 22. ก็ 21 โทษครับ 21 ถึง 22 นะครับ แต่บัดนี้ได้ปรากฏแล้วว่าความชอบธรรมซึ่งมาจากพระเจ้านั้นได้ปรากฏนอกเหนือกฎบัญญัติธรรมบัญญัติกับผู้เผยชนะเป็นพยานอยู่ คือความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งทรงประทานโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์แก่ทุกคนที่เชื่อ เพราะว่าคนทั้งหลายไม่ต่างกัน So there's a new way of approaching God. เห็นไหมครับก็มีหนทางใหม่ที่เราจะไปถึงพระเจ้าได้ Through faith in Christ, His righteousness becomes ours. โดยทางความเชื่อและความชอบธรรมของพระเจ้าก็เป็นของเรา And this ends our struggle for validation. และนี่ทำให้เราต้องมันทำให้การดิ้นรนของเราที่จะต้องได้รับการยอมรับเนี่ยมันสิ้นสุดลง It's a way that we can have righteousness that we could never attain. เป็นหนทางที่จะได้รับความชอบธรรมซึ่งโดยตัวเราเองไม่สามารถได้มาเอง We believe in the one who laid down his life and gave his righteousness to โดย us. การที่เราเชื่อวางใจในท่านผู้นั้นที่ได้สิ้นพระชนม์เนี่ยและมอบความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่เรา And Paul, just to be sure, he repeats himself in verse 23. แล้วก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแบบอย่างชัดเจนเลยนะเปาโลพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งในข้อ 23 นะครับบอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า So every human being's in the same boat. ก็คือมนุษย์ทุกคนนะครับอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะ We did not live as Jesus has lived. ก็คือไม่มีมนุษย์คนใดที่ดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูเคยดำเนิน We have all taken aim at this target that is perfect life, คือเราทุกคนเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ a life that was only about living for Him and glorifying Him. ซึ่งเป็นชีวิตที่ต้องอยู่เพื่อพระเจ้าเท่านั้นและมีชีวิตอยู่เพื่อถวายพระสิริแด่พระเจ้าเนี่ย So we all took aim at that target, พวกเราก็เล็งกันใหญ่เลยนะครับผม and every single person has missed. แต่ทุกคนเนี่ยก็พลาดเป้ากันไป And it doesn't matter how much you miss by. แล้วก็ไม่สำคัญนะว่าคุณพลาดเยอะพลาดน้อยนะ Like he cannot look at me and say, well, I was only off by like a few inches. คือเขาอย่างพี่ต้นเนี่ยก็ไม่สามารถมาบอกผมได้นะว่าพลาดไปนิดเดียวนะไม่กี่นิ้วเอง And then Bobby Joe, her arrow, like it went to a whole different planet. หรือว่าของบอกพี่โจก็ไปอีกดวงดาวนึงเลยนะครับ He cannot look at her and say, my arrow was closer. คือพี่ต้นเนี่ยไม่สามารถบอกบ๊อบบี้ได้นะครับว่าลูกศรของเราเนี่ยมันใกล้กว่าของคุณ It doesn't matter, they both missed the mark. เพราะมันไม่สำคัญเพราะทั้งคู่ก็พลาดเป้าอยู่ดีนะครับ But because of this new approach, แต่เพราะหนทางใหม่นี่เองนะครับ they both have hope. ทั้งสองคนจึงมีความหวังได้ครับ Neither one has to be weary. ก็คือทั้งสองคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องสิ้นหวังนะครั They บ can stop trusting in พวก themselves, เขาสามารถเลิกวางใจในตัวเอง stop relying on themselves for their own เลิก salvation, พึ่งพาตัวเองเพื่อจะได้มาซึ่งความชอบธรรม and we can all fully trust in Him. และทุกคนก็สามารถวางใจในพระเจ้าได้ And many people never buy into the gospel แล้วหลายคนนะครับก็ไม่เชื่อข่าวดีของพระเยซูนะ because they think this is too good to be true. เพราะคนเขาคิดว่านี่มันข่าวดีเกินจริงนะฮะ Right? They won't accept it because they're like, well, that's not how my religion works. เขาไม่เข้าใจเพราะว่าศาสนาของพวกเขาไม่ได้สอนแบบนี้ And that just sounds too easy and too good. พวกเขาคิดว่ามันง่ายเกินไปแล้วมันดีเกิน It seems counterintuitive. มันดูเหมือนแบบมันย้อนกับตรรกะความคิดของเรา So why is it true? Why is it true? แล้วทำไมถึงเป็นเรื่องจริงได้ Like, how is it that this actually works? แล้ววิธีการมันทำงานยังไง Paul explains in verse 24 to 26. เปาโลก็อธิบายเพิ่มเติมในข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 26 นะครับบอกว่าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่ให้พ้นบาปแล้ว พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นที่ลบล้างพระอาชญาโดยพระโลหิตของพระองค์ โดยความเชื่อจึงได้ผล ทั้งนี้เพื่อ
พื่อสำแดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้าในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยและทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้นและเพื่อจะสำแดงในยุคปัจจุบันนี้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรมและทรงโปรดให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย So he says we're justified through faith, not by keeping the law. นะครับพระบิดาบอกว่าเราเนี่ยได้เป็นคนชอบธรรมโดยทางความเชื่อไม่ใช่โดยการรักษาธรรมบัญญัติ But what makes faith even possible? แต่สิ่งที่เราทำให้เราสามารถจะเชื่อได้ตั้งแต่ต้นเนี่ย The grace of God. ก็คือพระคุณของพระเจ้า So I want to explain very quickly the two competing systems. ก็ผมอยากจะอธิบายให้เข้าใจถึงระบบสองระบบที่กำลังสู้กันอยู่นะ So first you have the law system. ก็ระบบแรกนะครับคือระบบธรรมบัญญัตินะครับ And here's what the law system said. แล้วก็ระบบของธรรมบัญญัติเนี่ยจะสอนแบบนี้นะครับ Keep the commandments, ก็ให้ถือรักษาพระบัญญัตินะ escape the penalty. แล้วก็ไม่ถูกลงโทษ Break the commandments, ถ้าเกิดคุณผิดธรรมบัญญัตินะ and suffer the penalty. คุณต้องถูกลงโทษ And you're like, yeah, that's how all law seems to work. คุณก็คงจะคิดว่าใช่มันเป็นวิธีการที่เป็นกลไกของกฎหมายหรือธรรมบัญญัติทั่วไปใช่ไหมครับ Right? So that's how the Old Testament operated. That's just how every religion operates. นั่นเป็นกลไกของพระคัมภีร์เดิมนะครับรวมถึงศาสนาอื่นๆนะครับ And we would all agree that's a fair system. ซึ่งเราทุกคนก็คงจะเห็นด้วยนะว่ากฎเนี้ยระบบเนี้ยมันค่อนข้างยุติธรรมดีนะ I'm sure if Ruud went back and they had a discussion with all the lawyers, ผมมั่นใจเลยนะว่าถ้านุชได้ย้อนเวลากลับไปคุยกับนักกฎหมายในสมัยนั้นนะครับ and the judges, แล้วก็ผู้พิพากษานะครับ they would say, yeah, man, that is exactly what law does. ก็ทุกคนจะเห็นด้วยกันเลยนะว่านี่เป็นวิธีการทำงานของกฎหมายนะครับ But what happened with grace แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพูดถึงพระคุณเนี่ย is God introduced this other system. ก็คือพระเจ้าเนี่ยได้แนะนำให้เรารู้จักกับระบบใหม่ครับ And this system is keep the commandments, suffer the penalty. แล้วในระบบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณถือธรรมบัญญัติเนี่ยคุณจะถูกลงโทษนะ Break the commandments, แต่ถ้าเกิดคุณไม่ถือธรรมบัญญัติ escape the penalty. คุณจะพ้นจากโทษ And you're like, well, hold on a second. คุณก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ If Ruud went and talked to the judge about this and said, I have a client, ถ้ารุธเนี่ยไปคุยกับผู้พิพากษานะแล้วบอกว่าเนี่ยมีลูกความคนหนึ่ง and he broke the commandments, and I want you to give him no sentence. ก็มีคนหนึ่งเขาทำผิดกฎหมายมาแต่ท่านผู้พิพากษาอย่าลงโทษเขาเลยแล้วกันนะ The judge would be like, that's crazy. ท่านผู้พิพากษาก็คงจะคิดว่านี่มันประหลาดมากนะครับ And if the prosecutor came, to the judge, แล้วถ้าอัยการมาพบกับผู้พิพากษาอีกเนี่ย and he said, I have this guy. Actually, he's not guilty at all. แล้วก็ท่านอัยการบอกว่าเนี่ยมีคนหนึ่งนะจริงๆเขาไม่ผิดหรอก But judge, I think he should go to jail for 10 years. แต่ว่าผมคิดว่าเขาควรจะติดคุกสัก10 ปี The judge would be like, what are you talking ท่าน about? ผู้พิพากษาก็คงจะคิดว่าคุณพูดอะไรเนี่ย We all agree, keep the commandments, suffer the penalty. คือเราทุกคนเห็นด้วยนะว่าถ้าเกิดคนที่ถือกฎหมายเนี่ยแล้วยังต้องถูกลงโทษเนี่ย Break the commandments, escape the penalty. แล้วคนที่ผิดกฎหมายและได้พ้นโทษเนี่ย Is the opposite of fair. มันตรงกันข้ามกับคำว่ายุติธรรมเลยใช่ไหมครับ Like, this is not a fair system. นี่ไม่ใช่ระบบที่ยุติธรรมเลย So it's startling. มันทำให้เราต้องงงเลยใช่ไหมฮะ But this is grace. แต่นี่เป็นพระคุณของพระเจ้าครับ Who kept the commandments and suffered the penalty? ใครครับที่เป็นคนถือกฎหมายและทำบัญญัติและต้องถูกลงโทษ By Jesus. Jesus Yes. ครับผม He kept them completely, and yet he suffered the penalty of sin. คือพระเยซูเนี่ยถือธรรมบัญญัติสมบูรณ์แบบ 100% นะครับแต่ว่าพระองค์ยังต้องถูกลงโทษนะ We broke the commandments, ส่วนเราทั้งหลายเนี่ยทำผิดธรรมบัญญัตินะครับ but through his death, แต่โดยทางการสิ้นพระชนของพระองค์นะครับ we escaped the penalty. เราจึงได้ผลบาป It's unfair, มันไม่ยุติธรรมนะ and yet for us it is glorious. แต่สำหรับเรานะครับมันเป็นอะไรที่มีสง่าราศีมาก For Jesus, it wasn't glorious. สำหรับพระเยซูมันอาจจะดูไม่เป็นสง่าราศีสำหรับพระองค์ As he had to suffer a penalty for which he was not guilty. คือเพราะว่าพระองค์ต้องรับโทษในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ So you imagine like heaven having two gates. ก็ลองจินตนาการนะครับว่าถ้าสวรรค์มีทางเข้า2 ทาง The majority of the world thinks that they're going to walk through the gate คนส่วนมากในโลกก็คิดว่าเขาจะเดินผ่านประตูหนึ่งเนี่ย that says keep the commandments, come in. แล้วก็ที่บอกว่าคนที่ถือธรรมบัญญัตินะให้เข้ามาทางนี้เลย But see,
it's only within a Christian context แต่เห็นไหมครับก็เฉพาะในหมู่คริสเตียนเท่านั้นนะครับ that we understand if we try to come in via the law system, ที่เราจะสามารถเข้าใจได้ว่าถ้าเราพยายามจะเข้าสู่สวรรค์โดยอาศัยระบบธรรมบัญญัติ then the only person that ever lived และก็คือจะมีแค่คนเดียวที่เคยมีชีวิตนะ that can go back into the gate ที่จะสามารถเดินผ่านตรงนั้น is Jesus himself, ก็คือพระเยซูเท่านั้น right? And see, this is what all the religious teachers and religions fail to see. เห็นไหมครับว่านี่เป็นจุดที่ศาสนาและครูสอนศาสนาทั่วไปเขาไม่เห็นตรงนี้นะครับ That system it simply won't work. It's not. It's just not philosophically valid. ว่าระบบนั้นเนี่ยมันไม่สามารถเป็นจริงได้นะครับโดยเอาแค่เรื่องใช้สมองปัญญาเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับ And so the only way that we can come in is with this other system. ฉะนั้นทางเดียวที่เราจะสามารถเข้าสู่สวรรค์ได้ก็โดยทางระบบอีกระบบหนึ่งนั่นเอง That says, all you sinners, ที่บอกว่าบรรดาคนบาปเอ๋ย all you who are weak and weary, บรรดาคนที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักเอ๋ย here is my blood, นี่เป็นพระโลหิตของเรา here is my body. นี่เป็นพระกายของเรา Believe in me, จงเชื่อในเรา trust in me, วางใจในเรา take me by the hand, แล้วก็จับมือของเรา and I will lead you in. แล้วเราจะพาเจ้าเข้าไป And that's what Paul is talking about in Romans 3. และนั่นเป็นสิ่งที่เปาโลกำลังจะสื่อให้เราเข้าใจในบทที่3 And this is really the gospel. และนี่เป็นพระกิตติคุณ And it's the cause for our celebration. และนี่เป็นสาเหตุที่เราทั้งหลายควรจะเฉลิมฉลอง And it's the only way that we have redemption. เป็นทางเดียวที่เราได้พบกับการไถ่ He uses two words there. He talks about redemption. ในพระธรรมพูดถึง2 คำนะครับคำหนึ่งคือการไถ่นะครับ Redemption, when we redeem something, what do? เมื่อเราไถ่บางสิ่งบางอย่างมันหมายความว่าไงครับ Anybody do the 11/11 sale มี today? ใครไปช้อปปิ้งวันที่11 เดือน 11ไหมฮะ I went on Lazada and I got some redemption coupon. ผมเนี่ยมีเข้า Lazada นะครับแล้วมันก็จะมีคูปองที่เราสามารถกดถ่ายกดใช้เนี่ย I haven't used them, ก็ผมยังไม่ได้ใช้นะ but if I do, that would be redeeming the coupon. ก็คือ Right? การที่ใช้คูปองเนี่ยมันก็คือการถ่ายคูปองนี้นะ In their time, redemption meant a little bit more than that. สำหรับในยุคสมัยเดิมเนี่ยคำว่าไถ่มันมีความหมายมากกว่านั้นนะครับ And it was normally a term that you used regarding slaves. ที่จะพูดถึงคนที่เป็นทาสนะครับ If I wanted to buy my uncle or my brother or even myself out of slavery, ถ้าผมอยากจะซื้อลุงของผมพี่ของผมหรือแม้กระทั่งตัวของผมเองออกจากการเป็นทาสเนี่ย I would give the owner money or livestock, ผมก็จะเอาเงินหรือสัตว์เลี้ยงตามประเภทนะครับ and I could buy the slave's freedom. เพื่อซื้อเสรีภาพของทาสนั้น Jesus bought our freedom, พระเยซูคริสต์ก็ได้ซื้อเสรีภาพของเราครับ but he didn't purchase it with money, พระองค์แต่พระองค์ไม่ได้ใช้เงินนะครับ and he didn't purchase it with และ livestock. พระองค์ไม่ได้เอาสัตว์ใดๆไปให้ What did he use to purchase it? พระองค์ใช้อะไรซื้อชีวิตของเรา 1 Peter 18 and 19. ใน1 เปโตรนะครับบทที่ 18-19 นะครับบอกว่าท่านรู้ว่าพระองค์ได้ทรงไถ่ท่านทั้งหลายออกจากการประพฤติอันหาสาระมิได้ ซึ่งท่านได้รับต่อจากบรรพบุรุษของท่านมิใช่ไถ่ไว้ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้ เช่นเงินและทอง แต่ไถ่ด้วยพระโลหิตประเสริฐของพระคริสต์ดังเลือดลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือจุดด่าง So when we sing about precious is the blood of the Lamb, ฉะนั้นเมื่อเราร้องเพลงถึงพระโลหิตอันประเสริฐของพระเมสสุโคดม Peter tells us why we sing. เปาโลก็ได้อธิบายให้กับเราไปแล้วนะครับว่าทำไมเราถึงต้องร้องเพลง Because it was the blood of Christ that bought us out of sin and the slavery of death. เพราะเป็นพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับที่ได้ซื้อเราไถ่เราให้พ้นจากการเป็นทาสและความบาป ขอบคุณพระเจ้า Amen. Let's pray. อธิษฐานด้วยกันนะครับ Father, we thank you for your word. เดี๋ยวพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ Thank you for what we just read from Romans chapter 3, ในสิ่งที่เราได้อ่านจากพระธรรมโรมบทที่ how this frees us. 3 ว่าสิ่งเหล่านี้นำให้เราได้ปลดปล่อยเรายังไง It takes the weight off of us. ทำให้เราไม่ต้องแบกอีกต่อไป We don't have to strive by our own works and our own merit. เราไม่ต้องพยายามที่จะทำดีเองหรือว่าด้วยตัวเอง
but we trust in the work of your Son. แต่เราเชื่อในการกระทำของพระ And บุตรของ now, พระองค์ all the good works that we're doing now, และทุกการดีที่เราได้ทำในวันนี้ we're not doing to try to get into heaven. เราไม่ได้ทำดีเพื่อเราจะไปสวรรค์ We're doing because your Son has already brought us there. แต่ที่เราทำเพราะว่าพระบุตรของพระองค์ได้พาเราไปที่นั่นแล้ว So Father, help us to go out this week ฉะนั้นพระบิดาเจ้าขอช่วยเราเมื่อเราออกไปในสัปดาห์นี้ and just live heavenly lives. ขอให้เราดำเนินชีวิตอย่างชาวสวรรค์ Live the new life that you've brought us back from the dead to live. ดำเนินชีวิตให้สมกับที่พระองค์ได้พาเราออกจากชีวิตเดิมและให้เรามีชีวิตใหม่ We pray for opportunities to tell other people about you ขอให้เรามีโอกาสที่จะบอกคนอื่นๆเกี่ยวกับพระองค์ and to introduce them to your Son. แล้วก็แนะนำให้เขาได้รู้จักกับพระบุตรของพระองค์ด้วย Pray this in Jesus' name. แทนด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen. เดี๋ยวมานะครับ